เริ่มต้นใช้งาน Python พื้นฐาน Python เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้รับความนิยมมากมันเหมือนกับการเรียนรู้วิธีการพูดคุยแบบใหม่แต่สำหรับคอมพิวเตอร์ผู้คนใช้ Python เพื่อสร้างเว็บไซต์เกมและแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ Python เป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นอ่านได้เหมือนภาษาอังกฤษซึ่งช่วยผู้เรียนใหม่คุณเพียงต้องมีคอมพิวเตอร์เพื่อเริ่มต้นขั้นแรกให้คุณดาวน์โหลด Python จากอินเทอร์เน็ตจากนั้นคุณสามารถเขียนโปรแกรมง่ายๆโปรแกรมแรกของคุณได้การเขียนด้วยภาษา Python ก็เหมือนกับการให้คำแนะนำตัวอย่างเช่นคุณสามารถบอกให้คอมพิวเตอร์เพิ่มตัวเลขหรือสุ่มเลือกการ์ดจาก3รับได้คอมพิวเตอร์จะทำสิ่งที่คุณพูดมีโครงการสนุกๆมากมายสำหรับผู้เริ่มต้นคุณสามารถสร้างเกมง่ายๆหรือโปรแกรมที่เขียนว่าสวัสดีให้กับโลกได้ด้วยการฝึกฝนคุณสามารถทำสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้นได้จำไว้ว่าการเรียนรู้ Python ก็เหมือนกับการเรียนรู้ภาษาใหม่ฝึกฝนเล็กน้อยทุกวันและอย่ายอมแพ้คุณจะดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป